จะมาอีกเพิ่นว่าบ่มีแมงไม้จ้อมันเนี่ยค่ะ
เอาใส่ห้างมันเนาะก็ในสวนเขาเหรอนั่นแหละไม่ใช่หรอปะไปปีนปะมันพ้นแล้วอย่างวะต้นไงเนี่ยถามก่อนจะไว้ให้ว่าตื่นไปเอาสิหรอไปเพื่อได้เหี่ยวจะเอาต้องเข้าก็ต้องแหยังว่าเอาไปว่าเดี๋ยวเอาจอดได้ไปก็เคยเรื่องเขาจะเอาหรอกเรื่องเป็นต้น